กรรมที่เราได้รับว่าไฟที่เราไปเผาเขาแล้วตอนที่เราโดนเผานั้นหนูมาเผาเรายังไงหรือว่าเราถูกไฟยังไงมันไม่ได้จบแค่ที่ไฟครับกรรมที่ทำนั้นเนี่ยเป็นกรรมที่หนักเพราะเราตั้งใจเราเจตนาเราเอามันเราเอาสะใจหนูเนี่ยตกต่อวันเนี่ยที่เราดักได้ในกรงเนี่ยนะครับประมาณ5ตัว 4-5 ตัวหมายถึง 4-5 กรงดักได้ขนาดนั้นจริงๆแล้วคิดดูแล้วกันว่าอาตมาเนี่ยทำอยู่เป็นเวลาน่าจะเกือบ10 ปีแล้วสายตาที่เขามองเราเนี่ยมองด้วยความโกรธแค้นอาตมาเคยมีครั้งหนึ่งยังถึงกับมองหน้าเขาแล้วบอกว่าจะมองหน้าทำไมมีปัญหาแค้นเหรอบีบน้ำมันใส่เขาอีกจากกรณีของพระจอนนี่ที่ได้ออกมาบอกเล่าถึงอุทาหรณ์ในครั้งหนึ่งนะคะที่บอกว่าเคยตัดชีวิตสัตว์จำนวนมากล่าสุดเลยค่ะพระจอนนี่ได้ออกมาอัปเดตถึงผลกรรมที่ได้รับบอกเลยว่าทุกทรมานจะเป็นยังไงนั้นไปดูกันค่ะจากกรณีเพจพลตรีนเรศได้โพสต์คลิปพระจอนนี่ที่ขณะนี้ได้บวชอยู่ที่ประเทศศรีลังกาได้มาเทศนาธรรมให้ญาติโยมเรื่องกฎแห่งกรรมมีจริงโดยพระจอนนี่บอกว่าอาตมาจอนนี่แอนโฟเน่วันนี้สิ่งที่อยากจะมาพูดก็คือเรื่องของกรรมในโซเชียลของโยมนเรศมีคนถามมาเยอะแยะมากมายถึงเหตุการณ์ที่ผมเคยได้ไฟไหม้ครั้งนั้นเป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วโดนไหม้ถึง 30% ของร่างกายเจ็บสาหัสตั้งแต่เอวขึ้นมาด้านซ้ายทั้งหมดก็ยังเป็นแผลเป็นอยู่สิ่งที่สำคัญที่อยากจะพูดถึงนั่นก็คือเรื่องของกรรมสิ่งที่เราได้ทำเอาไว้ทำไมถึงได้เกิดสิ่งนี้แล้วเกิดเพราะอะไรก็เจริญพรโยมทุกท่านนะครับสำหรับคนที่เป็น FC ของ TikTok โยมนเรศทุกท่านอาตมาจอนนี่แอนโฟเน่นะครับก็ต้องบอกว่าวันนี้สิ่งที่อยากจะมาพูดก็คือเรื่องของกรรมเรื่องในTikTok ของโยมนเรศนั้นมีคนถามมาเยอะแยะมากมายเลยนะครับถึงเหตุการณ์ที่ผมเคยได้ไฟไหม้อาตมาไฟไหม้ครั้งนั้นก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วแล้วนะครับแล้วก็ทำให้เจ็บสาหัสไหม้ไปถึงกับ30% ของร่างกายนะฮะตั้งแต่เอวขึ้นมาด้านซ้ายทั้งหมดแล้วก็มีแผลเป็นอยู่ตอนนี้จีวรก็บังอยู่มองไม่เห็นแต่ว่าสิ่งสำคัญที่อยากจะพูดถึงนั่นก็คือเรื่องของกรรมสิ่งที่เราได้ทำเอาไว้ทำไมถึงได้เกิดสิ่งนี้ทำไมสิ่งนี้ถึงเกิดแล้วเกิดเพราะอะไรมาเพราะอะไรนั่นคือเรื่องของกรรมทั้งนั้นครับสมัยก่อนเนี่ยผมไปอยู่หมู่บ้านที่ผมอยู่นั้นก็คือเมื่อ32 ปีที่แล้วเนี่ยเราก็เป็นหมู่บ้านที่ซื้อบ้านแล้วปลูกเองไม่ใช่หมู่บ้านจัดสรรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบ้านก็จะอยู่ห่างๆกันไปแต่มาจะเล่าโดยสรุปก็คือว่าเราก็จะเป็นเหยื่อของหนูจะเข้าบ้านเยอะมากเลยแล้วอาตมาก็จะเป็นคนเดียวที่เป็นผู้ชายอยู่ที่บ้านก็จะดักหนูแล้วก็หาวิธีที่จะกำจัดหนูนั้นเราก็นึกไม่ออกว่าเราจะกำจัดหนูยังไงเพราะฉะนั้นก็จะคิดหาสารพัดวิธีที่จะกำจัดเขาทั้งเอาน้ำมันราดจุดไฟเผาทั้งเอาเขาถ่วงน้ำแต่ส่วนใหญ่เนี่ยถ่วงน้ำเนี่ยเขาชอบขึ้นมาตาเหลือกแล้วมองหน้าเราแล้วเขาก็ขาดใจตายอาตมาก็เลยมีความรู้สึกว่ามันดูทารุณเหมือนกันนั่นคือคิดว่าทารุณแล้วนะครับส่วนใหญ่เนี่ยก็จะใช้น้ำมันนอนสันลดลาดเข้าไปในกรงเขาแล้วก็จุดไฟเลยครับเขาก็ดิ้นรนทุราย 3-4 ตัวอยู่ในกรงเนี่ยแล้วก็ถ้าจะยังไม่ตายโดยเร็วเนี่ยอาตมาก็จะลดน้ำมันเข้าไปอีกเพื่อให้เขาเร่งให้เขาตายเร็วๆบางตัวเนี่ยก็ตายโดยง่ายบางตัวที่อาตมาเคยเห็นนะครับมายืนเกาะลูกกรงเนี่ยแล้วมองหน้าเราแล้วแบบเราจำได้ถึงตาเขาที่แค้นเราอย่างสุดแสนจะแค้นไม่ว่าชาตินี้ชาติไหนชาติไหนก็แล้วแต่เขาจะต้องตามล้างแค้นเราให้ได้วันที่อาตมาถูกไฟไหม้อาตมาถูกหิ้วตัวเข้าสู่โรงพยาบาลถูกฉีดยาให้เขาเรียกว่าให้สลบนะครับเพราะว่าต้องรักษาแล้วก็เราเรียกว่าอะไรฮะดิ้นรนเพื่อไม่ให้ใครเข้ามาใกล้เราเลยถูกล็อกด้วยบุรุษพยาบาลประมาณ 5-6 คนแล้วก็ให้ยาแวเลียมให้ยานอนหลับอาตมาโดนถึง5 โดสหลับไปเหตุนั้นเกิดขึ้นที่วันเสาร์ตอนกลางวันเวลาประมาณเที่ยงถึงบ่ายโมงอาตมามาฟื้นเอาคืนไม่ใช่เรียกคืนนะต้องเรียกเช้าวันจันทร์ไม่ใช่คืนวันอาทิตย์ต้องเป็นเช้าวันจันทร์ประมาณตี 4 ตี 5หลังจากที่รู้สึกตัวขึ้นมาเนี่ยนอนอยู่ในห้อง ICU ที่เขาเรียกว่าห้องปลอดเชื้อนอนคนเดียวเนี่ยนะครับเชื่อไหมครับว่าภาพในเบื้องบนเนี่ยที่บนเพดานของเราเนี่ยที่อาตมามองเห็นหรืออาตมาจะเบลอหรือจะมาอะไรก็แล้วแต่สิ่งที่ปรากฏอยู่เบื้องหน้าเบื้องตานั้นเนี่ยคือหนูทั้งหมดที่เราเคยฆ่าเขา
ที่สายตาที่เราเคยเห็นเขาเลยว่าเขาเคยมาจ้องมองตรงกรงที่เราดักเขาแล้วเราจุดไฟเผาเขาตาเขาถลนตาเขามองแล้วเขาคืออาตมาเห็นเป็นร้อยตัวที่อยู่บนเพดานของโรงและห้องพยาบาลล่าสุดพระจอนนี่ได้อัปเดตเพิ่มเติมหลังจากที่บอกเล่าเรื่องราวของกรรมที่ตัวเองเคยเจอมาโดยได้บอกว่ามันไม่ได้จบแค่ที่ไฟความทรมานที่มันเกิดขึ้นในระหว่างการรักษานั้นอยากจะบอกว่ามีมากมายเนื่องจากกรรมที่ทำเป็นกรรมหนักเพราะเราตั้งใจเราเจตนาเอาสะใจซึ่งเจตนาเป็นเครื่องสำคัญที่จะตัดสินว่าบาปนั้นจะมาช้าหรือเร็วจะหนักหรือเบาแต่วันนี้จริงๆแล้วเนี่ยอาตมาอยากจะมาเล่าให้ฟังว่ามันไม่ได้จบแค่ที่ไฟครับความทรมานที่มันเกิดขึ้นในระหว่างการรักษานั้นอยากจะบอกว่ามีมากมายเนื่องจากกรรมที่ทำนั้นเนี่ยเป็นกรรมที่หนักเพราะเราตั้งใจเราเจตนาเราเอาเราเอาสะใจหลายๆอย่างนั้นบาปหนักและเบาเท่าที่อาตมาได้ฟังได้เรียนรู้มาจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับท่านก็จะบอกว่าเจตนาเป็นเครื่องสำคัญในการที่จะตัดสินว่าบาปนั้นจะมาช้ากรรมบาปจะได้รับผลเนี่ยช้าเร็วหนักเบาอยู่ที่เจตนาทั้งสิ้นสมมุติว่าบางคนถามมาผมเห็นมีคอมเมนต์หลายคนนะครับถามมาบอกว่าอ้าวถ้าอย่างนั้นคนที่ฆ่าหมูอยู่ในโรงฆ่าหมูก็จะต้องเป็นเหมือนอย่างที่อาตมาได้รับกรรมผมว่าก็ถามว่าบาปไหมบาปแน่นอนแต่การกระทำนั้นทำโดยหน้าที่และเจตนาเขาในขณะจิตที่เขาได้ปฏิบัติหน้าที่เขาตีเอามันหรือเปล่าเขาตีเอาสะใจไหมสนุกไหมล่าเริงคึกคักใกล้ตีเลยอันนั้นจะเป็นกรรมที่ยิ่งหนักและจะสะท้อนกลับมาเป็นผลกรรมที่เขาจะได้รับอย่างเร็วที่สุดไม่ต้องรอไปสิ้นชาติหรือชาติหน้าเลยเหมือนเช่นของอาตมาเนี่ยเปรียบเสมือนได้เลยว่าอย่างที่เคยเล่าหนูเนี่ยตกต่อวันเนี่ยที่เราดักได้ในกรงเนี่ยนะครับประมาณ5ตัว 4-5 ตัวหมายถึง 4-5 กรงดักได้ขนาดนั้นจริงๆแล้วคิดดูแล้วกันว่าอาตมาเนี่ยทำอยู่เป็นเวลาน่าจะเกือบ10 ปีจำนวนเยอะมากโดยพระจอนนี่ได้บอกต่อว่าตอนที่ได้เอาน้ำมันราดและจุดไฟเผาหนูจำนวนมากเขามีแต่ความโกรธแค้นและเขาดุสายตาที่เขามองเรามองด้วยความโกรธแค้นเชื่อไหมว่าขณะนั้นสิ่งที่พระจอนนี่เคยทำคือมองหน้าหนูกลับแล้วบอกว่าจะมองหน้าทำไมมีปัญหาแค้นหรอแล้วก็ทำการบีบน้ำมันใส่เข้าไปอีกเพื่อให้หนูตายซึ่งความทรมานจากการโดนไฟไหม้ในครั้งนั้นของพระจอนนี่ถึงกับขอร้องหมอว่าฉีดยาให้ตายไปเถอะแล้วพวกนี้ครับเวลาที่เขาถูกเราทำร้ายตอนที่อาตมาเอาน้ำมันราดแล้วจุดไฟเผาเนี่ยเขามีแต่ความโกรธแค้นแล้วเขาดุแล้วเขาก็จะมาเกาะเหมือนกับเขาพยายามที่จะออกจากกรงให้ได้แล้วสายตาที่เขามองเราเนี่ยมองด้วยความโกรธแค้นเชื่อไหมครับว่าณขณะนั้นเนี่ยสิ่งที่อาตมาเคยทำนั่นก็คือบางครั้งเนี่ยสมัยต้องขออภัยว่าในขณะนั้นเป็นฆราวาสอาตมาเคยมีครั้งหนึ่งยังถึงกับมองหน้าเขาแล้วบอกว่าจะมองหน้าทำไมมีปัญหาแค้นเหรอบีบน้ำมันใส่เขาอีกเพื่อให้เขาตายอันนี้มันคือการที่เรากระทำไปโดยที่ไม่ได้โดยหน้าที่ไม่ได้โดยคือมันเป็นการกระทำที่เอาสะใจเพราะฉะนั้นบาปกรรมหรือกรรมนั้นก็จะสะท้อนกลับมาหาเราเร็วแล้วรุนแรงยิ่งขึ้นอันนี้คือสิ่งที่อยากจะบอกเพราะว่าหลายๆคำถามได้ถามมาว่าคนที่มีหน้าที่ที่จะต้องฆ่าสัตว์ในตามโรงฆ่าสัตว์เขาก็จะต้องรับเวรรับกรรมเหมือนกันกับที่อาตมาเคยรับเหรอมันก็ไม่เสมอไปมันอยู่ที่เจตนาอยู่ที่ว่าเขาทำไปโดยเอามันหรือไม่ถ้าเขาทำไปโดยเอามันก็จะอาจจะต้องรับกรรมอย่างที่อาตมาเคยรับมาเช่นเดียวกับตำรวจทหารเช่นเดียวกันนะครับที่ต้องไปออกต่อสู้รบไปต้องไปฆ่าฟันกับศัตรูถ้าเขาปฏิบัติหน้าที่เพื่อรักษาแผ่นดินและประเทศชาติด้วยเจตนาแค่นั้นเนี่ยผมว่ากรรมมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่ถ้าเกิดโอ้โหยิงแล้วเขาตายแล้วก็ไปยิงซ้ำอีกแทงเล่นเอามาตัดคอเล่นอันนั้นก็จะเป็นกรรมที่หนักขึ้นแล้วก็กลับมาเร็วแรงมากยิ่งขึ้นสิ่งที่อาตมาได้รับหลังจากนั้นเนี่ยนอกจากการที่ถูกไฟไหม้อย่างรุนแรง 30% แล้วบางคนไม่รู้หรอกนะครับว่ามันมีผลต่อเนื่องมาอีกเป็นปีๆซึ่งอาตมาขอใช้คำว่าจริงๆแล้วในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นผมเห็นหลายๆข่าวบอกว่าเฉียดตายวิดตาย
แต่ไปถามคุณหมอที่โรงพยาบาลได้เลยนะครับ1 อาทิตย์แรกที่อาตมารู้สึกตัว สิ่งเดียวที่อาตมาบอกคุณหมอก็คือ ฉีดยาให้ผมตายหน่อยได้ไหมครับคุณหมอฉีดยาให้ผมตายเถอะ และนี่ก็คืออุทาหรณ์กฎแห่งกรรมของพระจอนนี่นะคะที่ออกมาบอกเล่าเพื่อดึงสติเราว่าไม่ควรสร้างเวรสร้างกรรมกับใครทั้งสิ้นเพราะการทำลายชีวิตใครก็ตามไม่สมควรที่จะเกิดขึ้นค่ะมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ